สวัสดีครับผมพฤทธิพงศ์รายการ Executive Talk ในตอนนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคุณธเนศ วรสลันผู้บริหารในธุรกิจท่องเที่ยวก่อนอื่นผมต้องขอให้คุณธเนศช่วยแนะนำตัวเองสักเล็กน้อยครับครับผมธุรกิจส่วนตัวนะครับทำเป็นร้านจิวเวลรี่ครับก็จะขายพวกอัญมณีแล้วก็พวกสินค้าที่ลึกที่เป็นทำจากมือของไทยพวกแฮนดี้คราฟต์นะฮะก็จะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะคุณทำจิวเวลรี่แล้วมันเกี่ยวอะไรกับท่องเที่ยวต้องบอกอย่างนี้ครับเวลาเราพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยรายได้ 24% ของท่องเที่ยวเนี่ยมาจากสินค้าที่ระลึกแล้วก็สินค้าอัญมณีเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีชื่อนะครับของประเทศไทยมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาก็จะมองว่ามาเมืองไทยจะช็อปอะไรกลับไปดีสินค้าบางอย่างเนี่ยมันเป็น local content เราคิดง่ายๆอย่างนี้ว่าเวลาคนต่างชาติมาเมืองไทยอ่ะเราคงไม่ได้อยากจะให้เขามาแล้วก็มาซื้อสินค้าแบรนด์เนมกลับไปควรจะต้องซื้ออะไรที่เป็นของคนไทยก็ผมอยู่สมาคมอัญมณีไทยแล้วเขาก็ส่งไปอยู่ที่สภาท่องเที่ยวอยู่มา10 กว่าปีแล้วเกือบ20 ปีก็ช่วยงานเรื่องท่องเที่ยวพอสมควรสุดท้ายตอนนี้ตำแหน่งก็จะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแล้วก็มาช่วยงานที่หอการค้าอันนี้ก็จะกว้างขึ้นถึงปัจจุบันก็ยังเป็นประธานคณะกรรมการท่องเที่ยวของหอการค้าด้วยก็ถือว่าทางคุณธเนศเนี่ยนอกจากจะเป็นนักธุรกิจยังทำงานให้ส่วนรวมด้วยทีนี้ผมอยากให้ทางคุณธเนศช่วยเล่าภาพรวมนะครับว่าภาพธุรกิจก่อนโควิดเนี่ยโดยรวมเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องการท่องเที่ยวเอาอย่างนี้ก่อนเราย้อนกลับไปสัก10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณสัก10 ล้านคนรายได้จากการท่องเที่ยวรวมทั้งคนไทยเที่ยวไทยเองตกอยู่ประมาณ1 ล้านบาทเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อนนะครับประเทศไทยเราเนื่องจากเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีธรรมชาติวัฒนธรรมที่ดีเราก็ดึงนักท่องเที่ยวหรือส่งเสริมนักท่องเที่ยวได้ถูกจุดช่วงปี62เนี่ยถือเป็นช่วงพีคที่สุดของเราปี62เนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงเกือบ40 ล้านคนซึ่งเราต้องบอกว่าเยอะมากนะจากที่เคยมีแค่10 ล้านเพิ่มขึ้นมา4 เท่าตัวช่วง10 กว่าปีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยจากที่เคยรวมแล้ว1 ล้านล้านบาทกลายเป็น3 ล้านล้านบาทต้องถือว่าเป็นปีทองของพวกเรารู้สึกว่าเราไปต่อได้อีกยังโปรเจกต์ไปข้างหน้าว่าเราจะไปถึง80 ล้านแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเราตอนนั้นเนี่ยก็เห็นอยู่ก็คือว่าถึงแม้เราจะมีนักท่องเที่ยวเยอะสร้างรายได้มากแต่มันก็เกิดผลกระทบกับพวกเราเยอะเหมือนกันไม่ว่าจะผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมบางเกาะก็จะเริ่มมีปัญหาปะการังผลกระทบกับตัวแหล่งท่องเที่ยวเองทางวัฒนธรรมทางสังคมอย่างบางพื้นที่ก็มีปัญหาว่าเฮ้ยคนเข้าไปแล้วไม่ได้เคารพในสิ่งที่เขาเป็นนักท่องเที่ยวก็กลายเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวเป็นสิ่งที่แปลกแยกจากพวกเขาไปตอนนั้นก็เป็นปัญหาหนักของพวกเราเหมือนกันต้องบอกว่าท่องเที่ยวเนี่ยผ่านวิกฤตมาเยอะมากนะครับทุกวิกฤตเรารอดสบายๆเพราะว่าท่องเที่ยวไทยเรามีจุดแข็งค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นไม่ว่าเจอเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยเราฟื้นตัวเร็วมากแล้วเราอาจจะหยุดไปช่วงสั้นๆแต่ว่าโควิดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ก็ disrupt พวกเราจริงๆเพราะว่าปัญหาโควิดเนี่ยมันทำให้เกิดการหยุดการเดินทางท่องเที่ยวเราไม่เคยเจอว่าให้ปิดการเดินทางท่องเที่ยวว่าคนไทยออกจากบ้านไม่ได้เราไม่เคยเจอประเภทที่ท่องเที่ยวต่างชาติห้ามเข้าเมืองไทยซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเดือดร้อนมากก็ถือว่าเราเคยมีรายได้จากการท่องเที่ยว3 ล้านล้านบาทปีที่แล้วเรามีรายได้จากการท่องเที่ยวรวมทั้งไทยและเทศเนี่ยประมาณ 200,000 กว่า 300,000 ล้านแสดงว่ารายได้เราก็หายไปเยอะมากสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราไม่เคยเจอแล้วต้องคิดถึงว่าจากคนที่เคยมีรายได้แล้วหายไป100 เท่าเนี่ยมันเป็นยังไงคนที่อยู่ในธุรกิจทุกคนเดือดร้อนหมดเพราะฉะนั้นปัญหาโควิดเนี่ยมันแรงกับพวกเรามากก็รวมความได้ว่าในยุคก่อนโควิดเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวไทยเนี่ยเติบโตอย่างมีศักยภาพในขณะเดียวกันเนี่ยทางวงการท่องเที่ยวเองก็ตระหนักดีถึงปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่สิ่งที่เราไม่ได้คาดสิ่งที่มา disrupt อย่างรุนแรงเลยก็คือโควิดที่เข้ามาจากธุรกิจที่มีมูลค่า3 ล้านล้านบาทเนี่ยลดลงมาเหลือ300,000 ล้านบาทตรงเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงทีนี้อยากจะถามมุมมองของคุณธเนศว่าเมื่อเกิดโควิดแล้วเนี่ยทางธุรกิจท่องเที่ยวเองเนี่ยได้มีวิธีการรับมืออย่างไรบ้างต้องบอกว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าโควิดเนี่ยมันทำให้เราต้องหยุดในการทำธุรกิจไปแบบทันทีอันนี้ปัญหาคือว่าเวลารายได้มันหายไปเนี่ยเราจะต้องปรับตัวเยอะมากสิ่งที่เราคาดว่ามันต้องมาแน่ๆคือเกี่ยวกับเรื่องดิจิทัลเราคิดว่าเรื่องสิ่งแวดล้อมคาดว่าต้องมาเรื่องความปลอดภัยคาดว่าต้องมาแต่พอเจอโควิดปั๊บ 2-3 เรื่องเนี้ยมากองอยู่ตรงหน้าเลยจากที่บอกว่าเราจะมีเวลาเตรียมตัวอีกกี่ปีเพื่อจะเดินไปถึงจุดนั้นเนี่ยมาบังคับให้เราต้องทำทันทีอย่างเช่นคนไทยเราเนี่ยเราบอกว่าเราบริการดีแต่เราก็ขึ้นอยู่กับฮิวแมนเยอะอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆเรายังใช้น้อยเราต้องหันกลับมาเน้นเรื่องไทยเที่ยวไทยมากขึ้น
สมัยก่อนตอนที่เราเฟื่องฟูเนี่ยเราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวภายในประเทศประมาณ1 ใน 3อีก2 ส่วนเนี่ยจะเป็นเรื่องนักท่องเที่ยวต่างชาติสมัยก่อนเวลาเรามีผู้ประกอบการเป็นแยกกันไปเลยนะคนนี้ดูแลนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาจะทำอีกแบบหนึ่งอันนี้คนไทยทำอีกแบบหนึ่งแต่ตอนเนี้ยมันจะต้องปรับจูนเข้าหากันทุกคนวิ่งมาหาตลาดในประเทศอันที่2เรื่องดิจิทัลในสมัยก่อนเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าโอเคเราแค่ไปใช้บริการตอนนี้มันต้องพัฒนามากขึ้นแล้วช่วงโควิดเนี่ยมันทำให้เราได้มีธุรกิจใหม่ๆอย่างในภาคท่องเที่ยวเราเนี่ยตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องโรงแรมที่รายได้ประมาณ 30%รองลงมาคือสินค้าที่ระลึกสินค้าที่ประมาณ 24%สินค้าที่ระลึกเนี่ยจากที่เราเคยให้นักท่องเที่ยวมาซื้อกับเราเนี่ยมันต้องปรับตัวไปขายออนไลน์มากขึ้นทำยังไงไปหานักท่องเที่ยวเขามาไม่ได้แต่ส่งไปถึงประเทศเขาได้ไหมอีกประมาณ 19% คือร้านอาหารขายอาหารนี่แหละเขาทำยังไงเขาต้องปรับมาเป็น Delivery ซึ่งตรงเนี้ยปรับตัวได้เร็วมากเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าท่องเที่ยวเราถึงแม้จะบอกว่าเป็นด่านหน้าแต่มันลากสาย value chain ไปไกลอย่างแค่ร้านอาหารหรือโรงแรมที่ทำเรื่องอาหารพวกนี้มันลากเรื่องอาหารไปถึงเกษตรกรไปถึงชุมชนมากแล้วถ้าสมมติตรงเนี้ยเหมือนช่องประตูทางออกมาถูกล็อกเนี่ยไอ้ที่ข้างหลังเนี่ยดันมาไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นท่องเที่ยวเราต้องถือว่าเป็นประตูทางออกเพราะมันสร้างมูลค่าได้มากกว่าอย่างเราคิดง่ายๆสมมติเรามีข้าวเนี่ยที่เอามาทำให้กับนักท่องเที่ยวกินเนี่ยมันมาร์คอัพราคาได้มากกว่าข้าวส่งออกด้วยซ้ำเพราะมันไม่ได้ไปเป็น raw material มันถูกเติมแต่งด้วยเชฟด้วยอะไร value added เข้ามาเห็นชัดมากแล้วการที่บอกว่าเฮ้ยเราสตาร์ทไปเนี่ยทุกคนปรับธุรกิจช่วง 2-3 ปีนี้ตอนแรกๆทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวหยุดแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่พอผ่านไปสักครึ่งปีเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทางไม่กลับมาเร็วถ้าสมมติว่าท่องเที่ยวเราบอกว่าคนเป็นหัวใจสำคัญของเราเนี่ยถ้าเราอยากจะเก็บคนของเราไว้เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีทำธุรกิจต้องทำอะไรที่สามารถเลี้ยงเขาได้เรื่องตรงเนี้ยผมว่าช่วง 2-3 ปีนี้ภาคท่องเที่ยวปรับตัวเยอะมากตอนนี้ก็เป็นช่วงปีที่ดีปีนี้เป็นเรื่องปีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเริ่มเข้ามาได้บ้างก็คาดว่าจะดีขึ้นกว่านั้นเยอะเพราะนั้นในภาพรวมเนี่ยก็คือช่วงที่เกิดโควิดคริสิสขึ้นมาเนี่ยมันมี 2-3 เรื่องที่เกิดขึ้นตามที่คุณธเนศบอกเรื่องแรกก็คือมันกลายเป็นตัวเร่งที่ทำให้เกิด business transformation โดยเฉพาะเรื่อง digitization ที่นำเข้ามาใช้ผู้ประกอบการนี้ก็ปรับตัวได้เร็วใช่ไหมครับทีนี้สำหรับผู้ประกอบการหลายรายที่อาจจะไม่ได้มีสายป่านยาวมากนักเนี่ยตรงนี้ทางคุณธเนศมองว่าวิธีที่ทางรัฐบาลทางภาครัฐจะช่วยผู้ประกอบการเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางอย่างไรบ้างครับถ้าพูดถึงภาครัฐนะครับช่วง 2-3 ปีนี้ภาครัฐพยายามช่วยเยอะมากแต่ถ้าถามแล้วนะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับเป็นการช่วยระยะสั้นอย่างที่เมื่อกี้คุณพูดถึงอ่ะเราต้อง transform ตัวเองเราต้องปรับตัวไปในระยะยาวสมัยก่อนเนี่ยเราเคยมองว่าเราจะมีกระบวนการหรือ process ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวพอใจชอบแต่เดี๋ยวนี้ process ของเรานอกจากพอใจชอบแล้วเนี่ยทำยังไงจะปลอดภัยสังเกตว่าเฮ้ยเวลาเดี๋ยวนี้เข้ามาในร้านต้องทำยังไงถึงจะปลอดภัยจะ cashless ยังไงให้เขารู้สึกมีความมั่นใจสามารถทำงานได้ผมว่าสิ่งที่เราอยากจะได้มากที่สุดจากภาครัฐเนี่ยคือทิศทางแล้วก็การสนับสนุนเรื่ององค์ความรู้กับการพัฒนาคนณปัจจุบันเนี่ยถ้าเริ่มมีช่องทางในการหารายได้สิ่งที่เรามองเนี่ยจะเริ่มไม่ใช่เป็นเรื่องขอเงินมาเพื่อจะมาเลี้ยงคนละแต่จะเป็นการที่ทิศทางในการที่จะทำธุรกิจหรือว่าแนวทางในการสร้างความเชื่อมั่นกับนักท่องเที่ยวอย่างที่บอกนะครับว่าท่องเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เป็น SME คนในภาคท่องเที่ยวส่วนใหญ่เนี่ยเป็น SME เพราะฉะนั้นการที่เขาจะปรับตัวหรือจะไปหาทิศทางอะไรของเขาได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากมันจะต้องมีไกด์ไลน์พอสมควรจะต้องมีการอบรมคนแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้เรากำลังจะเปลี่ยนธุรกิจจากที่ของเดิมที่เคยมี transform ไปอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นคนก็ต้องเปลี่ยน mindset วิธีคิดทุกอย่างต้องเปลี่ยนหมดไอ้เนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าตัวภาครัฐอาจจะต้องเข้ามาช่วยในการปรับโครงสร้างเรื่องคนของเราตรงนี้แล้วก็ปรับโครงสร้างเรื่องธุรกิจของเราตรงนี้เพราะมันเป็นการช่วยพวกเราระยะยาวต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ยกตัวอย่างหลายคนปรับตัวเองได้ในช่วงโควิดอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางคนปรับได้แต่ส่วนใหญ่ยังปรับไม่ได้นะจริงคือมันจะมีตัวอย่างที่สำเร็จอยู่ให้เห็นชัดๆแต่กว่า 70% มันยังปรับไม่ได้มันยังมองอยู่ตรงนั้นเพราะตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่มีสเต็กที่จะมาแบ่งกันนักท่องเที่ยวไทยก็มีนิดเดียวนักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีนิดเดียวก็ไอคนที่ทำมันก็กินสเปซตรงนี้ไปแต่ตอนนี้พอทุกคนเริ่มจะกลับมามันจะต้องมีแนวทางที่พวกเราจะทำไปด้วยกันได้แล้วคนส่วนใหญ่สามารถเดินไปพร้อมๆกันได้ด้วยนี่ผมว่าเป็นสิ่งที่ภาครัฐจะต้องชี้เหมือนกันครับซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นเพนพอยต์เป็นสิ่งที่ต้องการสนับสนุนจากภาครัฐซึ่งทางคุณธเนศได้ชี้ประเด็นขึ้นมาอย่างชัดเจนมากทีนี้ในอีกมุมหนึ่งนะครับคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการเองเพราะในทุกวิกฤตย่อมมีโอกาส
ถึงแม้ว่าโอกาสตรงนี้มันยากแต่เราก็ยังต้องมีความหวังใช่ไหมฮะทางคุณธเนศมองว่าอย่างไรบ้างครับว่าจากนี้ไปเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าหลังฝนผู้ประกอบการเองเนี่ยควรจะเริ่มต้นก้าวไปอย่างไรดีกับคืออย่างที่บอกฮะไอ้วิกฤตครั้งนี้ทำให้เราเห็นหลายๆอย่างถ้าเป็นเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ยพวกเราไม่ค่อยสนใจใครเพราะว่าแค่ทำธุรกิจแต่ละวันเนี่ยก็หาเงินไม่ทันแล้วอ่ะแต่พอช่วง2 ปีนี้สิ่งที่เราเห็นอย่างแรกเลยนะที่เห็นชัดๆก็คือว่าเสียงพวกเราเบามากความที่คนท่องเที่ยวเป็น SME เนี่ยเวลาเราพูดอะไรเนี่ยกับรัฐบาลพูดอะไรกับประชาชนเนี่ยเสียงพวกเราเบามากมันจะต้องมีตัวแทนพวกเราจริงๆสมัยก่อนเราไม่ค่อยมองเห็นว่าสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราไม่ได้มองเห็นว่าพวกสมาคมท่องเที่ยวที่เราเป็นสมาชิกอยู่สำคัญขนาดนี้แต่ณวันนี้เราเห็นเลยว่าสิ่งที่ตัวสมาคมเอาไปคุยแทนเราเนี่ยมันได้น้ำหนักได้อะไรมากกว่าที่พวกเราทำเองแล้วอีกอันนึงที่เวลาสมัยก่อนพวกเราทำเนี่ยพวกเราต่างคนต่างทำเพราะทุกคนต่างมีวิถีทางของตัวเองแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มรู้แล้วว่าเครือข่ายคอนเนคชั่นร่วมกันมันสามารถช่วยอะไรกันได้ตัวอย่างยกตัวอย่างโครงการอันหนึ่งก็คือว่าผู้ประกอบการท่องเที่ยวเนี่ยเวลาจะขอกู้แบงค์เนื่องจากเราเป็นตัวเล็กขอยากหลักทรัพย์ไม่เคยมีคราวนี้คู่ค้าของเราซึ่งเป็นรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าจะเป็นโรงแรมใหญ่สามารถจะการันตีเราไปที่แบงค์ได้หลายแบงค์เนี่ยที่ทำสกีมลักษณะคล้ายๆอย่างนี้สามารถปล่อยให้กับรายเล็กได้โดยแบงค์ก็มีความสบายใจลักษณะอย่างนี้มันเป็นการใช้เครือข่ายเข้ามาช่วยกันถึงบอกว่าถ้าเราเป็นผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เราต้องมองคือนอกจากว่าอยากจะได้ทิศทางที่ชัดเจนแล้วเราจะต้องมีองค์กรที่มาคอยประคองเราจะต้องมีเน็ตเวิร์กที่สามารถเกาะกันไปด้วยกันมันจะเก่งคนเดียวไม่ได้แล้วเราเห็นว่าพอเวลาวิกฤตจริงๆเนี่ยถ้าไม่มีพวกเนี่ยอยู่ยากมากอย่างเวลาเราเรียกร้องจำได้ตอนที่เรียกร้องเรื่องม.33เนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวไม่ใช่คนแรกๆที่ได้แล้วตอนหลังเนี่ยถ้าประมาณปีที่แล้วจะเห็นว่าเขาระบุเลยว่าใน8พื้นที่ที่ระบาดหนักของโควิดธุรกิจท่องเที่ยวบริการเนี่ยจะต้องได้รับตรงนี้เพราะมันพวกเราหนักกว่าคนอื่นต้องยอมรับว่าสมมติถูกเป็นโรงงานนะผมก็ยังถามว่าทำอะไรได้ผมเป็นท่องเที่ยวเนี่ยถ้าคนไม่เดินทางมันจบเลยไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์เครื่องบินทุกคนจบเลยงั้นโอกาสที่จะทำเรื่องพวกนี้มันต้องมีคนที่พูดเสียงดังๆหน่อยแล้วแทนเราได้ตรงนี้เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยแต่ไหนแต่ไรมาถือเป็นธุรกิจหลักที่นำรายได้เข้าประเทศแต่ผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวส่วนมากเนี่ยเป็นผู้ประกอบการรายขนาดกลางและขนาดเล็กเมื่อถึงเวลาจริงๆกับไม่มีอำนาจที่จะต่อรองพูดคุยกับทางภาครัฐได้ใช่ไหมครับทีนี้ทางคุณธเนศคิดว่าวงการท่องเที่ยวเองเนี่ยทางสภาเองเนี่ยจะทำอย่างไรครับเพื่อให้ถ้ามีโควิดหรือถ้ามีวิกฤตในรอบต่อไปเราจะสามารถรับมือได้ดีขึ้นกว่าเดิมครับคือเรามองอยู่ 2-3 เรื่องนะฮะอย่างแรกเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มทำมาช่วง 2-3 ปีนี้ไอ้เรื่องกระบวนการในการดูแลเรื่องความไฮจีนเรื่องความปลอดภัยอันนี้จะต้องต่อมันจะอยู่กับเราไปตลอดอันนี้เราต้องรักษาไว้แล้วก็อีก2เรื่องที่มันต้องมาแน่ๆเรื่องดิจิทัลเนี่ยเรากำลังดีแล้วแต่สังเกตดูประเทศไทยเรายังไม่มีแพลตฟอร์มของประเทศเรื่องท่องเที่ยวจริงๆนะตอนนี้เราทำท่องเที่ยวอาศัยแพลตฟอร์มต่างชาติจริงๆเนี่ยในเมื่อเราเป็นเอกเรื่องท่องเที่ยวเราเป็นประมาณอันดับ4ของโลกนะเราควรจะต้องมีแพลตฟอร์มอะไรของเราเองบางอย่างซึ่งตอนนี้ก็มีความพยายามในภาคเอกชนนะที่จะทำเรื่องพวกนี้อย่างเช่นแพลตฟอร์มทักทายเป็นต้นนะครับอีกอันนึงครับที่ท่านนายกไปคุยถึงเรื่องคาร์บอนนิวทรัลเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวสมัยนี้สนใจมากโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่เราอยากจะผลักเรื่องนี้เราอยากจะเป็นคาร์บอนนิวทรัลทัวริซึมประเทศแรกแต่ท่องเที่ยวทำยังไงให้ท่องเที่ยว1 คนที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก่อนกลับไปไม่ได้ปล่อยคาร์บอนทิ้งไว้ที่นี่เลยผมว่ามันเป็นภาพลักษณ์ที่ดีเป็นความรู้สึกที่ดีกับนักท่องเที่ยว2-3 เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและควรจะผลักดันผมว่าตรงนี้ทางคุณธเนศมีมุมมองที่ชัดเจนมากเรื่องของว่าถ้ามอง look forward มองไปข้างหน้าน่าจะมีมาตรการอะไรบ้างเพื่อที่จะพร้อมรับมือกับวิกฤตครั้งต่อไปทีนี้กลับมาถึงปัญหาใกล้ๆตัวเลยนะครับก็คือช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยแรงงานภาคบริการภาคการท่องเที่ยวเนี่ยได้หายไปจากตลาดตอนนี้ถ้าธุรกิจท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวกลับมาเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องขาดแคลนแรงงานบริการตรงนี้ไหมฮะเรามองว่ายังไงบ้างในเรื่องนี้คือถ้าพูดถึงเรื่องแรงงานเนี่ยเราจะขาดแคลนแรงงานแน่นอนเพราะว่าคนที่ทำภาคท่องเที่ยวเนี่ยแรงงานเนี่ยเขาเรียกว่าใช้ competency base คือ skill worker ไม่ใช่ว่าใครมาปั๊บก็ทำได้บางคนต้องฝึกมา5 ปี 10 ปีถึงจะทำแบบนี้ได้วันที่เขาเปลี่ยนอาชีพคือตอนนี้หลายคนกลับบ้านแล้วไปทำบางคนเป็นเกษตรกรบางคนก็ไปทำธุรกิจบริการที่บ้านเกิดตัวเองวันหนึ่งถ้าบอกว่านักท่องเที่ยวกลับมาแล้วดึงกลับมาทันทีเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ อันนี้ต้องยอมรับก่อน1ช่วงปี2ปีนี้ถัดไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการขาดแคลนแรงงานที่เก่งหรือที่มีความชำนาญแต่มันเป็นสิ่งดี เพราะว่าสมัยก่อนเวลาพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องกระจุกตัวนักท่องเที่ยวต่างชาติเวลามาเมืองไทยเขาเที่ยวอยู่7จังหวัดการที่เที่ยวอยู่7จังหวัดเนี่ยแสดงว่าเงินมันอยู่เป็นก้อนแต่พอคนเหล่านี้วิ่งกลับไปบ้านเกิดตัวเองเนี่ยถ้าไทยเที่ยวไทยหรือคนไทยเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยเราไปทุกที่เพราะฉะนั้นการที่เขากลับไปบ้านเกิดเขาอ่ะเราไปทำท่องเที่ยวตอนนี้หลายคนบอกให้กลับมาเขาไม่มานะเพราะเขาเริ่มคุ้นเคยกับการที่ไปขายธุรกิจบริการกับคนไทยเริ่มคุ้นเคยกับการที่เราเป็นเท่าแก่เล็กๆของตัวเองเริ่มคุ้นเคยกับการที่กลับไปบ้านเกิดแล้วสามารถเอาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ตรงนั้นอ่ะเอามาแล้ว generate เป็นสินค้าหรือบริการท่องเที่ยวถ้าบอกว่ามันมีข้อเสียไหมมันก็มีแต่ว่าข้อดีน่าจะมากกว่าเพราะหมายความว่าเราต่อไปเราจะกระจายการท่องเที่ยวไปทั่วประเทศกระจายไปในทุกภูมิภาคส่วนตัวองค์กรใหญ่ๆที่บอกจะขาดคนหนึ่งต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนได้มากขึ้นอันที่2เนี่ยต้องอบรมคนแถวนี้แหละที่จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้ได้ผมว่าอันนี้สำคัญเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยแรงงานเราค่อยๆพัฒนาสกิลมากขึ้นไปถึงระดับหนึ่งเนี่ยสุดท้ายระดับล่างมันต้องมีคนอื่นเข้ามาแทนแล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่จริงๆแรงงานต่างด้าวที่อยู่กับพวกเราเนี่ยก็ถูกเอามาวางให้เห็นชัดแล้วว่าเป็นยังไงแล้วแรงงานพวกนี้เราก็สามารถอัดแอปเข้ามาอยู่ในภาคบริการได้ด้วยก็เป็นสิ่งที่ผมว่ามันน่าท้าทายคือทำยังไงจะเอาเทคโนโลยีเข้ามาทำยังไงจะเอาแรงงานที่เป็นแรงงานต่างด้าวเข้ามาทดแทนได้บ้างและขณะเดียวกันแรงงานที่เป็นคนไทยเนี่ยก็ยกระดับขึ้นรายได้ควรจะมากขึ้นซึ่งตรงนี้มันก็หมายความว่าถึงแม้ว่าจะเป็นวิกฤตแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยแรงงานที่มีทักษะส่วนหนึ่งที่กลับไปที่ภูมิลำเนาตัวเองเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาทักษะเพื่อจะทำธุรกิจตรงนั้นของเขาอยู่แล้วก็เป็นการกระจายท่องเที่ยวแทนที่จะกระจุกอยู่แค่7-8 จังหวัดเนี่ยในขณะที่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวรายใหญ่ๆก็ต้องปรับตัวเองใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยหรืออาจจะต้องใช้แรงงานต่างชาติเข้ามาเสริมก็เป็นมุมมองที่ผมว่าลึกซึ้งแล้วก็มีเหตุผลมากเลยนะครับทางคุณธเนศมีเรื่องที่อยากจะฝากสุดท้ายให้กับผู้ชมไหมครับอย่างนี้ครับช่วงหลายปีนี้มันสอนอะไรเราหลายอย่างไม่ว่าธรรมชาติเราเนี่ยที่พอเราต้อง transform ตัวเองเนี่ยธรรมชาติกลับมาดีขึ้นคนของเราเนี่ยมีแนวคิดตอนนี้มีวิธีคิดมากขึ้นเวลาเราพูดกันเราก็จะมองใช้คำนี้ฮะว่าความไหวกับความหวังความไหวกับความหวังก็คือว่าเวลาเจอหน้ากันเราจะถามว่ายังไหวไหมแต่ความหวังเนี่ยมันคือทิศทางความหวังเนี่ยเราสร้างเองอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมาจากภาครัฐมาจากองค์กรมาจากพรรคพวกมาจากเน็ตเวิร์กก็คือว่าไหวแล้วยังหวังได้ไหมเพราะถ้าสมมติต่อให้เรายังสามารถประคองตัวมาได้เนี่ยแต่อนาคตข้างหน้ามันไม่มีความหวังเนี่ยมันไปไม่ได้อย่างตอนนี้ถ้าถามพวกเรามีความหวังไหมถ้าตราบใดที่คุณยังมีเทสแอนด์โกผมมีความหวังถ้าตราบใดที่คุณยังมีเราเที่ยวด้วยกันผมมีความหวังถ้ารัฐบาลแค่ให้เรามีความหวังเนี่ยเราพร้อมสู้แต่ปัญหาคือมันจะต้องมีทิศทางให้เราเห็นว่าเฮ้ยไปแต่ว่าณวันนี้รัฐบาลให้ความหวังพวกเรามากก็อย่าเพิ่งปิดทางเราขอให้เรามีโอกาสได้ทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีแล้วท่องเที่ยวเรามั่นใจนะครับว่าแค่เพียงเรามีโอกาสทำตรงนี้เราจะช่วยสร้างรายได้ให้กับประเทศเราจะช่วยกระจายรายได้ตัวนี้ไปให้กับ value chain ของเรารวมทั้งพวกเกษตรกรชุมชนต่างๆได้เยอะจริงๆตรงนี้ก็เป็นคมความคิดนะครับผู้ประกอบการยังไหวและเขาก็ยังมีความหวังแล้วก็ต้องขอให้กำลังใจกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทุกท่านนะครับต้องขอบคุณคุณธเนศมากนะครับสำหรับคมความคิดแล้วก็มุมมองวิชั่นในวันนี้เป็นประโยชน์มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ